ที่มาช่วย เป็นไรดุด้วยอ่ะก็จับได้แล้วนะคะเหมือนน้องขาหักเลยไปหาหมอกันหอมหอม
เราหนูนอนเถอะหนูนอนนะนอนซะลูกนอนซะนอนซะ
อแล้ว Yeah.